จะไปการกันนะครับวันนี้เวลา6 โมง 6 โมงครึ่ง3 คันออกมาตั้งแต่ตี 5ประมาณ6 โมงจากกรุงเทพนะครับCF โมโตยาวเลยอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวนะครับ มุดด้วยเห็นใจผมด้วยนะมุดไม่เห็นใจผมเลยเนี่ยโอ้ได้เดี๋ยวพอดียาวไปจ้ะ
เกี่ยวได้ยากเลย จีวางจ้ะ เอาไปเสียงไปใส่กับเกียววาง นึ่งดับรถก่อนเพื่อขี่ลอยดิ แวนเสียเลยว่ะ ต้องมาตรวจเลยวะ โอเคครับ ตอนนี้เวลา8:25จะออกจากปั๊มปตท.เดี๋ยวขับไปรอเด้อปั๊มปตท.การเดินเนื้อคูดูเริ่มเยอะแล้วสายๆมาเนี่ยเริ่มเยอะโอเคครับอุณหภูมิ90ครับตอนนี้ไปเรื่อยอุ้ย 360 360 บาทค่ะ ผู้ใหญ่10030 น้ำตกมีน้ำไหมครับเนี่ย นี่ค่ะ น้ำมีตลอดทั้งปีค่ะ มันเดินไปถึงดูได้เลยใช่ไหมครับ ได้ค่ะ ผมเคยมาตอนเด็กๆเลยประทับทราบอุทยานได้ที่ไหนครับ ศูนย์บริการด้านในเลยค่ะ ด่านเก็บค่าบริการ อากาศเย็นดีเหมือนกันนะครับเนี่ยสีน้ำเมื่อกี้ไม่ก็เลยเย็นขนาดนี้ครับ นี่ไงใครจะตัดผมนี่ เราตัดให้ พอดีเลยเนี่ย เอาเลยได้ไหมเนี่ย เนี่ยพี่เขากำลังตัดพอดีเลย ไว้ใจเจ้าหน้าที่ขนาดนั้นเลยเหรอ ตัดง่ายครับใส่กันเองประจำใส่อย่างเดียว ทรงนี้ตัดง่ายครับพี่ สบายเลย เท่าไหร่ครับ120ครับ เดี๋ยวค่อยไปคิดตอนเติมน้ำมันเด้อ ไปเคลียร์กันทีเดียวครับ เราไปไหนเนี่ยเราจะไปไหนเนี่ย ไปน้ำตก คือที่เนี่ยมันเป็น มันมีน้ำไหมพี่ มี มีค่ะ น้ำตกน้ำมีตลอดทั้งปี อ๋อ เป็นน้ำผุดมาด้วยนะผุดออก น้ำอ มา อกมาจากถ้ำค่ะ ไปถึงโตถ้ำเลยได้ไหมครับ ได้ค่ะถ้ำแก้วอ่ะ เดินไกลไหมครับ ไม่ไกลค่ะแก้วรถอยู่เราเดินประมาณ500 เมตรอ่ะ จะขึ้นถ้ำไปดูก็ได้ ตอนนี้เราเข้ามาที่อุทยานไซโยกแล้วนะนี่ได้เสียค่าบริการมาแล้วผู้ใหญ่
100ลด30 บาท โอ้โหต้นไม้หลายอย่างลมเลื่อนดีนี่แล้วหน้าตรงไหนอีกแล้วเนี่ยไปบ้านพักยินดีต้อนรับ